ม3วันจากนี้ค่ะระมัดระวังกันเลยจนถึงวันที่ 24 เพราะว่าพายุโซนร้อนวิภาเขาขึ้นที่จีนแล้วแต่หลังจากขึ้นที่จีนเขาจะลงไปที่ทะเลไปเกาะไหหลำก่อนหลังจากนั้นจะขึ้นที่เวียดนามค่ะแล้วจะส่งผลมาที่ไทยเชียงรายกับน่านถามว่าทำไมต้องเน้นพายุโซนร้อนพอเขาขึ้นที่เวียดนามเขาจะปรับเป็นตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงซึ่งตรงเข้ามาที่เชียงรายและน่านฝนตกน้ำท่วมหนักอยู่แล้วจังหวัดทั้งหมดที่เห็นเนี่ยจะต้องระมัดระวังเรื่องของฝนแล้วก็น้ำป่าต่อจากนี้ด้วยถึงขนาดว่าประเทศไทยเนี่ยตั้ง